นนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับคุกกี้ไส้ผลไม้นะคะด้านในเปิ้ลใส่เป็นไส้อินทผลัมนะคะนี่คมชัดนะคะลายคมชัดมากๆค่ะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะเนยที่เราจะใช้นะคะเป็นเนยเย็นแต่ว่านิ่มนะคะนี่กดไปเป็นรอยนิ้วนะคะกดไปนิ่มจะเป็นรอยนิ้วแบบนี้นะคะแต่ว่ายังเย็นอยู่นะคะนะใส่เนยลงในอ่างผสมค่ะเกลือค่ะน้ำตาลไอซิ่งค่ะจากนั้นนะคะตีแค่พอเนยกระจายตัวนะคะเนยจะต้องไม่ฟูนะคะจะต้องไม่ฟูนิ่มนะคะแค่พอเนยกระจายตัวตีความเร็วต่ำค่ะเขาจะเป็นร่วนๆทรายๆแบบนี้ถูกแล้วนะคะไม่ต้องตกใจจากนั้นนะคะไข่แดง1ฟองนะคะ1ฟองใหญ่ถ้าไข่แดงไม่ถึง20กรัมเติมไข่ขาวแล้วชั่งรวมกับไข่แดงให้ได้20กรัมนะคะตีแค่พอเข้ากันค่ะตีแค่พอเข้ากันนะคะจากนั้นนะคะเพิ่งจะร่อนแป้งลงไปนะคะแป้งเค้กค่ะใครไม่มีแป้งเค้กสามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้นะคะแป้งข้าวโพดค่ะนมผงค่ะร่อนรวมกันค่ะร่อนรวมกันให้เรียบร้อยดีนะคะจากนั้นนะคะหัวตีคลุกๆหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งนะคะจากนั้นนะคะผสมด้วยสปีดต่ำนะคะจนหมดผงแป้งดีค่ะแค่พอเข้ากันนะคะจากนั้นนะคะใช้พายางค่ะกวาดเศษแป้งข้างโถนะคะกดด้วยพายางนะคะหรือพายซิลิโคนพอกดเนื้อคุกกี้เขาจะเริ่มรวมตัวกันนะคะนะแต่ว่าเขาจะต้องเป็นเนื้อทรายๆแบบนี้นะคะถูกแล้วนะคะไม่เละถ้าเละแปลว่าเนยละลายนะคะถ้าแป้งแฉะแปลว่าเนยละลายแป้งจะต้องร่วนและนุ่มนะคะจะหยิบให้ดูว่าแป้งเขาจะร่วนๆแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเรากำแน่นๆเนี่ยปั้นได้นะคะไม่ติดมือนะคะเนี่ยไม่ติดมือปั้นเราต้องเนียนไม่ละลายติดมือนะคะแบบนี้นะคะถูกแล้วคลุมด้วยพลาสติกแรปนะคะแล้วก็แช่เย็นเอาไว้นะคะให้แป้งเซ็ตตัวนะคะ20นาทีขึ้นไปนะคะพักแป้งค่ะระหว่างที่พักแป้งนะคะเราจะมาเตรียมไส้อินทผลัมกันนะคะคว้านเมล็ดออกกรีดนะคะแล้วแกะเอาเมล็ดออกนะคะพิมพ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะเป็นพิมพ์กดขนมไหว้พระจันทร์นะคะขนาด50กรัมนะคะเป็นลายแบบนี้นะคะจะมีลายสุเหร่าลายอีดนะคะประมาณแบบนี้นะคะ50กรัมนะคะแป้งที่แช่ไว้ก็ครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาออกมาปั้นเพิ่งจะปั้นนะคะหยิบตักขึ้นมาแล้วก็ใช้มือกำเนี่ยจะเห็นว่านี่ไม่ติดไม่เละไม่ติดมือนะคะจะชั่ง25กรัมนะคะได้ทั้งหมด15ชิ้นนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะเราจะมาขึ้นรูปกันนะคะหยิบมาทีละก้อนนะคะกำแบนะคะนะกดให้เขาแน่นๆนะคะกดให้เป็นหลุมตรงกลางแบบนี้นะคะใส่ไส้อินทผลัมลงไปนะคะกดนะคะให้แป้งห่ออินทผลัมดีนะคะแบบนี้จากนั้นนะคะวางแป้งลงบนโต๊ะนะคะใช้ที่กดนะคะกดลงไปเลยค่ะแรงๆนะคะกดแน่นนะคะแล้วเราก็ย้ำอีกสัก2-3รอบนะคะนะลายคมๆแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะวางเรียงไว้บนถาดที่ปูซิลิโคนรองอบเลยค่ะถ้าลายละเอียดมากบางทีมีติดก็เคาะแป้งได้นะคะเราปั๊มคุกกี้เสร็จหมดแล้วนะคะทั้งหมด15ชิ้นนะคะจากนั้นนะคะนำแช่เย็นนะคะประมาณ20นาทีนะคะ
ระหว่างแช่เย็นเราก็วอร์มเตาเพื่อเตรียมอบค่ะตอนนี้นะคะเปิ้ลแช่แป้งเนี่ยครบเวลาแล้วนะคะแป้งก่อนอบจะต้องแข็งแบบเป็นทรงเนี่ยจะต้องแข็งแล้วก็เย็นๆนะคะโอเคเปิ้ลวอร์มเตาอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาเข้าอบทั้งเย็นๆเลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะเปิ้ลอบถาดดำนะคะแต่ก้นก็ไม่ได้ดำยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะกับคุกกี้ไส้อินทผลัมค่ะสวัสดีค่ะ